นุนด้วยนะผมสำหรับพวกผมมัดเกมเมอร์ทีวีครับก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะว่าเกมอัดไม่ดีนะมันอัดไม่มีเสียงนะแล้วก็ตอนนี้ติดสอบนะใครไม่เชื่อก็ถามน้องเนโอแล้วเขาอายุ9 ขวบนะแต่ผมอายุ10จริงๆเขาต้องอยู่ป.3แต่เขาก็อยู่ป.4กับผมนะเสียงแหบๆขอใบนะนี่เขาผมก็ไม่ได้บอกเลยมันก็บอกว่ายังไงก็เรียกเป็นเพื่อนกันผมก็เรียกน้องมันก็ไม่ได้ว่ามันไม่ได้ติว่าเลยนะผมก็เรียกไปอย่างนั้นนะครับก็คือเดี๋ยวพี่เจริญเดี๋ยวมาเล่นกันแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวครับเอานี่ไปดูเลยนะครับ